สวัสดีครับพบกับพี่วีแล้วก็ช่องวีชัยบล็อกนะครับผมวันนี้พี่วีจะมาปลูกต้นข้าวสาลีใส่กระถางนะครับผมนี่ไงกระถางนะครับแล้วก็นี่คือต้นข้าวสาลีนะฮะอันนี้คือเม็ดมันนะฮะพี่วีซื้อมาก็20บาทเป็นถุงเล็กๆนะครับผมก็ซื้อมาเนี่ยก็แช่น้ำไว้1คืนนะครับ1คืนก็มันเริ่มงอกแล้วหน่อยนึงฮะมันเริ่มเป็นตุ่มๆขึ้นมาแล้วนะครับผมพอแช่น้ำนะฮะ1คืนคืนเดียวเองไม่นานนะครับเราเลี้ยงหมานะฮะน้องหมาเราก็จะชอบต้นอ่อนข้าวสาลีนะฮะก็คือแมวก็ชอบนะฮะคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์เนี่ยแนะนำให้ปลูกต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับให้สัตว์เราด้วยนะครับโอเคมาเดี๋ยวปลูกต้นอ่อนข้าวสาลีกันนะครับลำดับแรกนะครับผมเราก็ใส่ดินดำลงไปในกระถางของเรานะครับผมใส่ดินดำลงไปในกระถางที่เราเตรียมไว้นะครับพี่วีก็ใช้กระถางสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะครับผมใส่กระถางใส่ให้เต็มเลยนะครับผมใส่ให้เต็มลงไปเลยนี่ต้นหนอนข้าวสาลีแล้วนะครับผมแล้วก็นี่มันเริ่มงอกหน่อยนึงเห็นไหมครับนี่แล้วก็โรยลงไปข้างหน้านะข้างหน้าเยอะหน่อยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็เกิดเป็นสีออกเขียวๆนะครับผมเขียวๆตอนนี้นะครับผมก็ผ่านมาแล้วเป็นเวลา5วันนะครับเราก็ได้ต้นนี่นะฮะต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับนี่อยู่ในกระถางสวยงามนะฮะอันนี้ก็เอาไว้ประดับประดาภายในห้องคอมพิวเตอร์หรือว่าภายในบ้านของเรานะครับความจริงพืชมันก็มีประโยชน์นะครับมันก็ช่วยให้ออกซิเจนเราแล้วก็ช่วยดูดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับทำให้เราสดชื่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันกินได้นะครับมันกินได้พี่วีจะลองชิมอยู่สักหน่อยนึงนะครับว่ามันเป็นยังไงอยากจะลองชิมนี่นะมันก็จะออกแบบว่าจืดได้มันเป็นต้นอ่อนข้าวใส่ดีลูกเออเดี๋ยวให้มากินดิกินป่ะเดี๋ยวกินได้ลูกกินได้มีประโยชน์ค่อยๆกินโอ้ยนั่งกินเลยเว้ยเก่งเว้ยเก่งบีบีกินป่ะบีบีกินต้นอ่อนข้าวสาลีป่ะลูกเป็นสมุนไพรลูกกินได้ลูกกินได้ต้นอ่อนข้าวสาลีพอตั้งไว้นี่นะหนูค่อยๆกินกันตัวนี้ชอบนะตัวนี้ตัวนั้นไม่กินเลยก็จะตั้งไว้เขาแล้วก็รดน้ำเขาก็กินเป็นอันนี้นะฮะเป็นมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับของน้องหมาด้วยน้องแมวด้วยนะครับโซนี่ชอบเลยนะครับโซนี่นั่งกินอย่างเดียวเลยชอบกินต้นอ่อนเดี๋ยวพ่อจับไว้ให้ลูกเดี๋ยวมันจะล้มโซนี่ชอบกินต้นอ่อนข้าวสาลีไหมเดี๋ยวกินเยอะนะลูกนะอิ่มนะอิ่มแทนข้าวนะกินข้าวไม่ได้เลยค่อยๆกินลูกค่อยๆกินความจริงเขามีประโยชน์นะครับหมาก็จะชอบเป็นต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับโอเคนะครับผมพี่วีก็ปลูกต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับผมไว้ประดับที่บ้านภายในบ้านแล้วก็ให้น้องหมาเนี่ยน้องหมากำลังกินอยู่นะครับอุ้ยหล่นปะลูกหล่นปะน้องหมากำลังกินอยู่นะน้องหมาก็ชอบต้นอ่อนข้าวสาลีนะฮะเป็นการปลูกต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับผมแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วก็เอามาใส่ในตัวภาชนะที่มีดินดำนะครับรับรองว่าได้ต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับความจริงมันมีประโยชน์เยอะมากนะครับบางคนก็ไปคั้นสกัดน้ำมันจะเป็นเขียวๆหน่อยมีคลอโรฟิลล์สูงเหมือนกันนะครับโอเควันนี้พี่วีก็จะไปแล้วอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องของพี่วีด้วยนะครับสวัสดีครับ